told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away as you fade away. As you fade away. สำหรับเพื่อนคนไหนที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Forex และทองคำสามารถดาวน์โหลดคู่มืออัปเดตล่าสุดปี 2022 ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ